น้ำที่คุณกินใช่น้ำแร่หรือเปล่าคะใช่น้ำแร่หรือเปล่าคะใช่ไหม น้ำที่คุณกินใช่น้ำแร่หรือเปล่าคะพี่โมกินน้ำแร่หรือเปล่าโมชูวันนี้มีอเจนดาอะไรไหม วันนี้มีประชุม วันนี้มูชู พวก EP ใหม่ มองโกเลีย EP 3 EP 4 ใช่ไหม เบื้องหลัง EP 3 นะครับสภาพก่อนเริ่มทริปนะครับประชุมเพิ่งเสร็จก็ยังกินยาอยู่นะครับทุกคนชื่อไม่ทายอินเท่าไหร่เลยนี่ก็คือสปอนของเรา น้ำแร่ไอซ์แลนด์สปริงก็การที่เราจะไปต่างประเทศครั้งนี้นะครับผมเราก็มีสปอนเซอร์นะครับผมทริปนี้นะครับเราก็จะไปบุกถึงแหล่งผลิตนะครับ ใช่ครับ แหล่งผลิตน้ำแร่ไอซ์แลนด์สปริงแต่จัดกระป๋อยไม่เสร็จอยู่ตรงนี้ ซึ่งจะเจอกระเป๋าแล้วก็ตอนนี้ประมาณ20:40แล้วเรากำลังจะบินเที่ยงคืน ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปแพ็คให้เรียบร้อย แล้วก็ไปเช็คที่แอร์พอร์ตนะครับ ก่อนบิน ตอนบินแล้วก็เหินนะหยิบติดมาด้วย แต่โหลดไม่ได้ ไม่แต่เอาเข้าไปไม่ได้ ใช่ ก็กินให้หมดก่อนตรงนี้เลยวิ่งไปพี่วินโอเคอันนี้คือพี่ชายพี่เฟย์นะคะโอเคเป็นโคฟาวเดอร์แหละเดี๋ยวโคฟาวเดอร์วันนี้ วันนี้เจ้าสาวเหนือLAแรงเจ้าเขาก็จะพาไปพอป่าวานเดอร์และจะพาไปพอแหล่งต้นกำเนิดของน้ำที่ล้ำที่สุด น้ำที่มีค่าความเป็นด่าง ไอซ์แลนด์สปริง แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางสำหรับทริปนี้กันแล้วนะครับ อย่างที่เห็นว่าเรามีผู้ร่วมเดินทางไปด้วย เราเริ่มจากการออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อไปลงที่สนามบินออสโลกันครับ และตอนนี้เราก็ถึงที่ ออสโล ซึ่งไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ยัง เรามาทางเพื่อนเฉย กาเดโมนนะครับกาเดโมน ๆค่ะเดอะโมนได้ข่าวว่าเป็นนี่ด้วยเป็น reference thesis หรอ ใช่ทุกคนอันนี้คือเป็นสนามบินที่แบบเขาเรียกเป็นความประทับใจผมคือผมชอบเดินทางอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนจะทำทีสิจบปริญญาตรีเนี่ยก็เลยเลือกทำสนามบินเพราะว่าเรารู้สึกว่าคน สนามบิน สนามบินเพราะว่า บิน บินเนาะ แล้วที่นี่ออสโลกาเดโมนเป็นสนามบินที่ตุนใช้เป็นเคสตัดดี้คือเป็น reference ทำทีสิด้วย ให้ดูสวยงามสวยงาม ทุกคนมันไม่ได้ใหม่นะแต่ว่ามันสวยมันทำเลสไปครับอีก3 ชั่วโมง ไป มันใกล้ฝั่งอยู่ เลจาวิกเลจาวิก จากนั้นนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนเครื่องครับ และเดินทางกันต่อด้วยสายการบิน Scandinavian Airlines หรือว่า SAS นั่นเองเพื่อไปที่ Reykjavik นะครับ ไปที่ Keflavik Airport ที่ตั้งอยู่ที่เมือง Keflavik ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศนะฮะระหว่างเดินทางเนี่ยเราก็ได้เห็นทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามมากๆตั้งแต่ยังไม่แลเลยทุกคน และสำหรับทริปนี้พวกเราต้องขอบอกเลยว่าเป็นประเทศที่เราตื่นเต้นกันมาก และเป็นประเทศในฝันของใครหลาย ๆ คน และที่นี่ก็คือดินแดนที่ได้ชื่อว่า The Land of Ice and Fire แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่คนมาตามล่าแสงเหนือมากที่สุดนะครับนี่คือไอซ์แลนด์ สาธารณรัฐไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่มีฉายาว่าดินแดนแห่งไฟและน้ำแข็งเพราะเป็นเกาะที่มีทั้งภูเขาไฟและทานน้ำแข็งครับ ไอซ์แลนด์นะครับเป็นเกาะที่อยู่ใต้เส้น Arctic Circle หรือ latitude ที่ 66 องศา34ลิบดาพอดีเลยครับผมตั้งอยู่นะครับทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรีนแลนด์ทางตะวันตกของนอร์เวย์แล้วก็ทางทิศเหนือของสกอตแลนด์นะครับผมโดยเกาะไอซ์แลนด์นะครับถือเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของทวีปยุโรปนะครับรองจากเกรทบริเตนนะครับ มีพื้นที่ 130,000 ตารางกิโลเมตร ประชากรประมาณราวๆ 400,000 คน ซึ่งมีเมืองหลวงของไอซ์แลนด์คือเมืองเรกยาวิกเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของไอซ์แลนด์ตั้งอยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือมากที่สุด จึงทำให้มีทั้งฤดูหนาวที่มืดเป็นเวลานาน และฤดูร้อนที่มีแสงสว่างตลอดวันครับ ถึงที่พักแล้วครับทุกคนให้ดูก่อนเป็นไงบ้าง ห้องน่ารักมากครับเช็คอินแล้วเรียบร้อย ที่ว้าวสุดคือวิวครับ เป็นคอร์เนอร์รูมด้วยทุกคน จริงโอ้โหวิวอลังมาก วันนี้มีแชนส์แต่ฟ้าดูใสนะ มีโอกาสที่จะได้เจอแสงเหนือใช่ไหม ใช่ เราจะเจอตั้งแต่วันแรกเลยไหมนะ เห็นบอกว่าคืนนี้จะออกไปล่าครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับ ใช่เพิ่งมาถึง แล้วค่อยกลับมาอาบน้ำตอนนี้อยู่กับพี่เฟย์นะครับฟาวเดอร์นะครับ คือแบบว่า พี่เฟย์ผิวใสมาก เพราะว่าอะไรฮะ ไอซ์แลนด์สปริง นะ
ในช่วงวันแรกที่เราไปถึงจะเป็นฟรีเดย์ให้เราได้พักผ่อนกันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เฟย์ Managing Director ของน้ำแร่ไอแลนด์สปริงประเทศไทย ไปฟังพี่เฟย์พูดกันก่อนเลยดีกว่าครับ มันค่อยๆละลายผ่านไปใต้หินลาวาและหินลาวาในประเทศไอซ์แลนด์ชื่อว่าบาซอลติกลาวาร็อกและมีที่ประเทศนี้ประเทศเดียวนะแล้วบาซอลติกลาวาร็อกเนี่ยมี pH ที่สูงที่สุดในโลกอย่างเช่นการระเบิดของภูเขาไฟเนี่ยมันก็มีในหลายประเทศอินโดก็มีญี่ปุ่นก็มีแต่ไม่ใช่2ประเทศนั้นจะมีลาวาร็อกที่มี pH ที่สูงแบบนี้ก็จะเป็นเฉพาะที่นี่ที่เดียวแล้วก็ข้างล่างของประเทศไอซ์แลนด์ก็ยังมี active volcano เนาะอยู่ในประเทศนี้ข้างล่างเขาจะร้อนระอุมากแล้วมันก็จะผุดขึ้นมาโดยธรรมชาติแล้วมาไอซ์แลนด์ทั้งทีนะครับเราก็ต้องมาดูของซิเวเนียนะครับในร้านที่เรียงรายกันบนถนนลูกาเวเกอร์หรือถนนที่เป็นถนนช้อปปิ้งหลักของเส้นดาวน์ทาวน์เรยาวิกนะครับที่ขาดไม่ได้ของผมกับพี่มิวนะครับเราสะสมแมกเนตกันครับดังนั้นเราจะมาล่าแมกเนตกัน ถ้าของการซื้อแมกเนตก็คือ ทุกครั้งที่เราเจออะไรที่มันสวยแล้วอะไฟร้านข้างหน้ามันจะสวย ใช่ อะไรที่ซื้อแล้ว เป็นเราที่ไม่พอ เราจะเจอของสวยกว่าในร้านต่อไป อีกอย่างที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าจะเข้าร้านซูวิเนียร์ไหนจะมีหนังสือขายเยอะมาก มันมีสแตทของที่นี่ เขาบอกว่าไอจำนวนหนังสือภายในประเทศอะต่อจำนวนประชากรเยอะที่สุดในโลก โอ้ เหมือนประมาณว่าคนที่นี่เขามีเขานิยมวันคริสต์มาสเขาจะให้หนังสือกัน ตอนนี้ก็เราเลยไว้ที่จะอ่านหนังสือ เราก็ วันละ8 เล่มเนี่ย มันก็อ่าน8 เล่ม นี่ไม่เคยเลย ไม่เคยมีวันมีวัยนั้น 8 เล่มคือขายหัวเราะแก่ อันนั้นโอ๊ย มหาสนุก อยู่ในวัยเดียวกัน หนูหิน หนูหิน ด้วยอินเตอร์ แล้วเราสองคนก็มาเจอร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้เนี่ยมีให้เราได้ทำโปสการ์ดด้วยตัวเองเป็นรูป Arctic Fox กันด้วย ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพื้นเมืองชนิดเดียวของไอซ์แลนด์นะครับผม น่ารักมาก ๆ เลยครับ และแล้วเราก็มาถึง Rainbow Street ต้องบอกก่อนนะว่าเราเริ่มเดินประมาณเกือบ4 โมง ใช่ 5 โมงครึ่งนะ Rainbow Street ก็คือถูกเขียนขึ้น ตอนที่เขารณรงค์เรื่องงานพรายของที่นี่ อ๋อเหรอ ใช่ แต่ว่ามันก็จะมีอีกซิมโบลิกหนึ่งเรื่องนี้ไง Rainbow Bridge ตำนานนอร์ส อ่า เหมือนในที่เราดู ที่เวลาคนไปสวรรค์น่ะเหรอ ไป ไป Asgard ถ้าเป็นโลกมนุษย์เรียกมิดการ์ด อืม แต่ถ้าโลกของเทพเรียกแอสการ์ดซึ่ง อ่า ทางไปก็จะมีแบบสะพานสายลุงเรียก Rainbow Bridge อยากให้เห็นการเซลฟี่ของคุณพี่ โอ้นี่คือยอมใจ คุณพี่เขา ยาวมากเมื่อโอลิมปิก ดูดิ คุณพี่ คือยาวมาก make it คิดครับเลย fake it till you make it ซึ่งเราจะไปนี่กันทุกคน ไป มิวเซียมจู่ อ๋อนี่คือซิมโบลิก ใช่ ก็เนี่ย phallological แปลว่าอวัยวะเพศชาย หล่อของนักกีฬามาเลยอย่างเงี้ย หรอ ใช่ อีนี่เบอร์อะไรเนี่ย เอาละครับทุกคนวันแรกก็เลยก็มาเจอนะฮะ อันนี้ออนไหน YouTube ของพวกเรานะฮะ ตัด อันนี้คืออะไรว้าว แต่พี่แขกเคยมาไอซ์แลนด์รอบหนึ่งใช่ไหม เคยมาแล้ว แต่ที่นี่ได้มาปะอยาก แบบหนึ่ง เป็นแบบเหรอ ใช่ เป็นอีกมิวเซียม ที่มิวเซียมแต่ที่ไม่ได้อยู่ในมิวเซียมเจอที่โรงแรมอันนี้ไม่ใช่มาของคำว่าขโมยเองค่ะ นี่เพิ่งใช้แว่นซูม อะไรนะ discriminate ปะ อันนี้คือตัวมันใหญ่มากตัวมัน3-4 เมตรเนาะ นี่ของประวานนะทุกคน ดูวิว เทียบสเกล พี่แขกสูงเท่าไหร่ครับ นี่คือ นี่ก็ต้องมีเกือบ2 เมตรนะเนี่ย ก็พี่ตายก็ทะลุยาว มันไม่น่าเข้าได้ มันน่าจะต้องอยู่ข้างนอกอะ
และอย่างที่เราเกริ่นกันไปนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ของเราก็คือน้ำแร่ Iceland Spring ครับทำให้ความฝันของเราที่อยากเห็นแสงเหนือเนี่ยก็เป็นจริงขึ้นมาเลยบอกเลยนะครับว่าฟินมากๆตั้งแต่วันแรกเนี่ยมันก็มีความหวังแล้วครับทุกคนวันนี้ฟ้าเปิดมากๆแล้วครับแล้วก็ในที่สุดนะครับหลังจากได้ทานอาหารมื้อเย็นเนี่ยมองออกมาข้างนอกบนฟ้านะครับก็เห็นเป็นหมอกสีเขียวนะครับเรานะครับได้เห็นแสงเหนือหรือออโรรากันตั้งแต่คืนแรกกันเลยครับ ใจมาก ต้องให้ความดีคุณแขนะคะ เพราะคุณแขออกมาน่ารัก แขว่าไงคะน้อง แข แข ร้องไปว่าหลังจากนั้นอโรล่ามาเลยค่ะ ไอซ์แลนด์รักเรามาวันแรก ทุกคนครับ คืนแรกมันก็มาแล้ว ได้เลยครับ โอ้ my god มันเข้มขึ้นแล้วครับ มันจะอินเสิร์ตรูปให้ดู เป็นไงครับ Activity ครั้งใหญ่ ไอซ์แลนด์รักฉัน มาคืนแรกก็เจอเลย จริงๆ แผนเราคืนนี้คือไม่มีไปดูออโรราแล้วเนาะเพราะว่าเขาบอกมัน arrange รถไม่ทันนะครับทุกคน เนี่ยจริงนะอู้ในไมค์แล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเห็นอันนี้ปะเอ้ยเห็นนะ เริ่มกันแล้วครับสำหรับเช้าวันที่ 2 นี้ เราจะพาทุกคนไปทัวร์โรงงานของน้ำแร่ Iceland Spring แบบ Exclusive กันเลยครับผม ก่อนจะเริ่มทัวร์วันนี้นะครับ เขาให้เสื้ออะไรอ่ะ ซิกซิกนอตด้วย เป็น ซึ่งเรากำลังจะไปแบบ ได้ซื้อพอดี มาดีแต่เขาก็สกรีนชื่อมา เขาปักชื่อมาเรียบร้อยแล้วทุกคน กำลังมาให้ดูของตัวเลยนี่เท่ไหมแล้วเหมือนเขารู้ จริง เหมือนเขารู้ว่าเราจะใส่สีอะไรมาวันนี้ เพราะว่านี้ใส่พี่วิวใส่สีเบจ ใช่ แล้วคือตุนก็คือน้ำเงินดำพอดี เงินด กะจะน้ำแร่นิดนึงไง ำถึงแล้วครับทุกคน This is the day นี่ก็คือ ทางเข้าโรงงานของน้ำดื่มน้ำแร่ Iceland Spring แล้วเขาบอกว่าที่นี่ก็คือเป็นโรงงานที่บอทเทิลของหลายยี่ห้อด้วยไม่ใช่แค่ Iceland Spring ใช่ครับผม ก็เราจะได้ดูเลยว่าเหมือนกระบวนการบรรจุ คือเราสงสัยมานานแล้วว่า อืม คือโรงงานแบบที่ผลิตแบบสเกลน้ำขนาดเนี้ยที่ อืม ส่งออกไปทั่วโลกอ่ะ อืม เขาทำกันยังไง อืม แต่นี่เขาสายโรงงานไงเขาน่าจะรู้ ใช่ ป อั ระ น มาณ นี้ก็วิทยาอุตสาหการ อ่า แต่เนี้ยคือวิธีการทำงานของเขามันอาจจะแตกต่าง กับการที่เราเหมือนผลิตน้ำจากในโรงงานอย่างเดียว ซึ่งวันนี้เป็นเกียรติมากเพราะว่าเจ้าของนะครับ ใช่แล้วก็ลูกสาวของเขา ลูกสาวเขามาพาทัวร์เองเลยนะครับ ใช่เลยเราเข้าไปดูกันดีกว่าจุ๊บ โรงงานที่นี่นะครับก่อนที่จะมาผลิต Iceland Spring นะครับแล้วก็น้ำดื่มอีกหลายๆยี่ห้อเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมาเริ่มกันตั้งแต่ปี 1913 นะครับเครื่องดื่มแรกที่เขาผลิตเนี่ยก็จะเป็นคอมบูชานะครับหรือว่าเป็นคล้ายๆกับชาที่เขาใช้การหมักให้เกิดแก๊สขึ้นมานะครับผมสำหรับการดื่มในเทศกาลอีสเตอร์นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็มีการผลิตเครื่องดื่มอีกหลายแบบนะครับรวมถึงเบียร์ด้วยนะครับซึ่งเรื่องของเบียร์เนี่ยนะครับเบียร์เคยเป็นเครื่องดื่มที่ถูกห้ามบริโภคในประเทศไอซ์แลนด์นะครับประมาณช่วงปี 1915 จนกระทั่งนะครับเกิดการยกเลิกการห้ามนี้นะครับในปี 1989 นะครับทำให้วันที่ 1 มีนาคมของไอซ์แลนด์เนี่ยกลายเป็นเบียร์เดย์นะครับผมก็เฉลิมฉลองให้กับการกลับมาดื่มเบียร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามไอซ์แลนด์ก็ยังเป็นชาติที่ดื่มแอลกอฮอล์น้อยกว่าชาติอื่นๆในยุโรปอยู่นะครับ beers for craft beer. They have a craft brewery, which we'll show you a bit later on upstairs. And they make all very hard out. They make all sorts of different IPAs and old Indian ales and stuff like that. และเครื่องที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นเครื่องที่ทำการบรรจุขวดนะครับน้ำแร่ Iceland Spring ที่กำลังจะส่งออกทางเรือนะครับ Is it also a pH 8.8? Yep. It's the same Actually, water. our source is over same water. 9. It's about 9.1 pH. But we use 8.88 because it's lucky number in. Oh, that's why. We had one result was 8.88. I thought it was an omen, so I put it on the bottle. Oh. But really, it's over 9 at this. ที่เซอร์ไพรส์สุดก็คือค่า pH 8.8 ซึ่ง 8.8 เนี่ยของจริงๆอะทุกคนมันมากกว่า 8.8 คนเอเชีย ฮวงจุ้ยล้วน มันเป็นเลขที่คนเอเชียชอบฮะ จริง 8.8 อุ้ยจริงๆมันผี9 กว่าดิแต่เวลาดื่มไม่รู้รสชาติขนาดนั้นนะ ๆ ใช่ แต่ 8.8 ก็คือแบบเหมือนก็ความอินฟินิตี้นะ จริง ตัวเลข ผมชอบเลข8เลย อนุโมทนา
สำหรับออฟฟิศนี้สวัสดิการดีมากๆเลยครับเพราะว่าระหว่างเราทำงานเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเติมพลังหรือว่าอยากผ่อนคลายก็จะมีบาร์ที่มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่านอนแอลกอฮอล์ให้เลือกกันเต็มไปหมดเลยครับผมบอกเลยว่าใส่ใจพนักงานมากๆครับ Do a lot of your employees gain weight after work here? Oh my god. He's lost a lot of weight. This is too good. This is like bottomless drink. Yes and no. No, it's bottomless drinks all day long. I know. And the cafeteria where you can go Wait and until you taste the food here. 365. Okay, right. และตอนนี้นะครับเราก็มาที่ห้องประชุมนะครับเพื่อที่จะฟังจุดเริ่มต้นเรื่องราวนะครับวิชั่นแล้วก็รวมถึงเคล็ดลับความสำเร็จของแบรนด์ Iceland Spring ที่สืบต่อเนื่องกันมาถึงปัจจุบันนี้ครับ ออฟฟิศโรงงานไทยปกติยังไงฮะ คือเขาค่อนข้างจะเป็นแนวแบบเชิงใช้งานแล้วกันแต่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นเชิงดีไซน์ด้วยซึ่งพอมันมีความเชิงดีไซน์อะเขาเรียกว่า สภาพแวดล้อมน่าทำงานว่า สภาพแวดล้อมแล้วก็ความรู้สึกของคนที่ทำงานมันก็จะแฮปปี้มากขึ้น ใช่ ไปทางนั้น คือพี่เฟย์จะแค่บอกว่าบริษัทเขาแข็งแรงมากเกี่ยวกับ beverage เขา strong มากจนไหนๆก็ไหนๆก็ผลิตน้ำที่ดีๆไปเลย คือตัวโรงงานคือมัน establish ตั้งแต่ 1913 นี่เลยครับโอ้โหเป็น100 ปีแล้วอะ เขาแบบทำหลายอย่าง ครับ beverage นะเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาผลิตน้ำดีๆให้พวกเราส่งที่ประเทศจากประเทศไอซ์แลนด์นี่ มาทานที่ไทยกันเลย เป็นออฟฟิศที่วิวอลังมากๆเลย ลองคิดดูว่าถ้าเรานั่งประชุมด้วยวิวแบบนี้ เลิศพี่เฟย์อยากทำงานที่นี่ บอกว่านี่เหมือนถ้าเราไปยืนจ้องครับคือมันจะแมทช์กับวิวที่เราเห็นพอดีว่าเนินเขาไหนชื่ออะไร จริงคือเส้นมันอลายไปกับลายภูเขาไปเลย ใช่เท่เลย เนี่ยลิเทเรตจากการที่มีหนังสือเยอะกว่าคน ใช่น่าประทับใจมากเพราะว่าคนที่นี่มีประมาณ 360,000 อะไรประมาณนี้ แต่หนังสือคือหลักล้านเล่ม นี่นะคะที่ขวดที่นี่จะเป็นแบบนี้แต่ก่อนประเทศไทยก็เป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าหลังโควิดนะคะ ทั่วโลกยกเว้นประเทศนี้ทำเป็นขวดแบบนี้รวมถึงที่อเมริกาและที่อื่นในโลกเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลายเป็นโลคอลขวดโลคอลคือไอซ์แลนด์ประเทศนี้และที่เหลือของโลก เป็น global อื่นก็จะใช้ขวดลักษณะแบบนี้นะคะเขาก็จะแยกกันว่าอันเนี้ย export อันเนี้ย local มาเป็นลาเบลนะคะแล้วก็ส่งลาเบลจากอังกฤษมาที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ มีภาษาไทยด้วย อันเนี้ย เพราะฉะนั้นโปรดเห็นใจเรา ตัวนี้ทำประเทศอังกฤษ บางทีเราขัด แล้วก็มาสแตมป์ที่นี่แล้วค่อยส่งกลับไปที่ไทยนะทุกคน น้องมาจากหลายประเทศมาก น้องมาจากหลายประเทศ ทางนี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับ celebrity แล้วก็ influencer ทุกคนนะคะที่มาเยี่ยมเยียนถึงประเทศไอซ์แลนด์วันนี้เราก็อยู่กับคุณเดวิดนะคะซึ่งเป็นเจ้าของ Iceland Spring ที่นี่ Please welcome คุณเดวิด for the presentation of Iceland. Well, welcome everybody from Thailand. Thank you all for coming such a long way. It's really a pleasure to have you here. So, when I was growing up, I had an ulcer as a child, and I could never drink still water. It just made me gag. I didn't like it. I was always drinking either soda or milk or sparkling water, and I had a very sensitive stomach. So, as one does when you don't have a good stomach, I went into the alcohol business in the company, and I said, absolutely. So I invested in the water without really knowing it, just knowing that it was making me feel better. And after we bought the company, we started selling to all the pharmacies in America, Walgreens, CVS, Rite Aid, and they all wanted the water because they also believed that there was something in the water that was healthy. And after studying it, we actually discovered that it was highly alkaline. It's over 9 pH. And so we were the first people in 2008 to put the pH on a bottle of water. Nobody else had actually talked about pH neutrality, alkalinity, acidity. So we did that, and at that time Thailand also came into the business and started distributing it. The Icelandic government has actually protected our source for 800 years. It's in a government-protected nature reserve. Today we'll see it's fenced in with an electric fence and security guards. And here's a little video about the source. Take two. Protected nature reserve of Iceland called Ventafrymur runs the most special spring water on earth.
water naturally sourced deep from the uninhabited mountains and glaciers. Water never touched by humans, created by pristine ice and snow that fell decades ago. Water so pure that it records the lowest levels of chemicals ever and has been consistently ranked in the highest quality class since 1909. Water with no natural beginning or end, making it an infinite resource and endlessly transforming substance, a virtually limitless supply of unpolluted water. Water that upholds the highest environmental and sustainable standards, resulting from our bottling facility running on the power of geothermal and hydroelectric energy. Water consumed by all Icelanders, who boast one of the longest life expectancies in the world. Water naturally alkaline, striking the perfect pH balance of 8.88, offering various health benefits. This is Iceland spring water, the purest spring water on Earth. So our system doesn't take 1 second. Our system takes 40 years of actual lava filtration through natural lava. Lava is impenetrable, so it doesn't go through the lava like chalk stone or other waters. It actually filters through around the cracks that the seismic activity has made. And just to give you an idea of how pure our water is, Pepsi and Coke filter their water in every country around the world that they make it, except for one country. In Iceland, they've been given permission by the headquarters not to filter the water. The water is actually so pure that it doesn't need that, and it is 40 years. So when you open a bottle of Iceland Spring, it hasn't touched the air for 40 years. It's been underground. Since I've started the water business, I've received about 4,000 emails and letters. It's cured my father's dialysis. His kidneys now work. หมายถึงน้ำแร่ที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุทั้งที่จำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นกับร่างกายบางทีอาจจะเยอะไปหรือไม่ได้จำเป็นในสิ่งที่อยู่ในคอนเทนต์ที่หนักเขาเรียกว่า mineral water จริงๆอันนี้ก็คืออยู่ตามแหล่งเขาหุบเขาปกติทั่วไปอันที่2เขาเรียกว่า artesian well คือน้ำที่อยู่ใต้ดินแล้วก็สูบขึ้นมาโดยเหมือนสูบน้ำมันนะคะอันที่3คือ spring water spring water คือน้ำแร่ที่อยู่ใต้ดินแล้วก็ผุดขึ้นมาโดยธรรมชาติจากความระอุร้อนของพื้นพิภพ Iceland Spring อยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นซอสที่มาของน้ำก็ต่างกันอยู่แล้วและจากที่พี่เฟย์ได้พูดไว้นะครับเรามาสรุปกันให้เข้าใจง่ายๆกันดีกว่าเกี่ยวกับประเภทของน้ำแร่ธรรมชาตินะครับน้ำแร่ธรรมชาตินะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ประเภทครับประเภทแรกนะครับคือ mineral water ครับ mineral water เป็นน้ำที่มีส่วนผสมของแร่ธาตุทั้งที่จำเป็นและก็ไม่จำเป็นต่อร่างกายครับซึ่งนะครับ mineral water เนี่ยจะเป็นน้ำที่ได้จากตามลำธารของเทือกเขาหรือหุบเขานั่นเองครับประเภทที่2คือ artesian well เป็นน้ำที่อยู่ใต้ดินและสูบขึ้นมาจากบาดาลโดยมนุษย์นั่นเองครับประเภทที่3คือ spring water น้ำที่ผุดขึ้นมาตามธรรมชาติไหลผ่านชั้นแร่ใต้พื้นดินและถูกดันขึ้นมาบนพื้นดินด้วยความร้อนใต้พิภพซึ่งน้ำแร่ Iceland Spring อยู่ในประเภทนี้นะครับโดยเกิดจากฝนและหิมะที่ตกลงมาเมื่อหลายพันปีกลายเป็นทานน้ำแข็งหรือเกลเชียร์ไหลลงผ่านใต้ชั้นหินพิเศษ Basaltic Lava Rock และผุดขึ้นมาเป็นน้ำพุร้อนจึงทำให้มีสารละลายตกค้างน้อยมากๆซึ่งน้ำแร่ด่างธรรมชาติ Iceland Spring ก็มาจากแหล่งกำเนิดนี้นั่นเองครับทำให้มีค่า pH สูงถึง 8.88 และมีค่าความบริสุทธิ์มากที่สุดทีนี้เนี่ยคุณออนถามว่าน้ำเนี่ยถ้าดื่มเยอะๆเนี่ยจะมีผลกระทบกับการสะสมของแร่ธาตุไหมโดยทั่วไปโดยปกติอาจจะเป็นในลักษณะนั้นเพราะตะกี้ที่พูดถึงเรื่อง mineral water เขาจะวัดด้วย TDS นะคะ total dissolved solids หมายถึงคอนเทนต์ที่อยู่ในน้ำส่วนใหญ่น้ำแร่ก็จะเป็น100 กรัม 200 300ตามตะเกียบมีคอนเทนต์ที่เขาวัดใน Taste Report นะคะมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดของ Iceland Spring TDS คือ58หมายถึงว่ามันเพียวมากน้ำที่เพียวได้ในระดับนี้ที่เป็น natural ไม่ใช่ man made เนี่ยหาไม่มีในโลกน้อยมากและ pH ที่สูงแบบนี้คุณสมบัติพิเศษของน้ำแร่ Iceland Spring มี2อย่างคือ pH 8.88 ที่สูงที่สุดและเพียวมากๆเพราะฉะนั้นเด็กดื่มได้ดื่มในระยะยาวไม่มีการตกค้างสารต่างๆแล้วก็ผู้ใหญ่หรือคนทั่วไปก็คือจะตอบคำถามคุณออนว่าดื่มเราก็ไม่ได้มีสารตกค้างเพราะคุณสมบัติของน้ำแร่เนี่ยแตกต่างและอย่างที่พี่เฟย์พูดถึงนะครับว่าน้ำแร่ Iceland Spring เนี่ยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ดื่มได้นะครับเรามาดูกันอีกทีดีกว่าว่าใครที่เหมาะกับการดื่มน้ำแร่ Iceland Spring บ้างครับกลุ่มที่1กลุ่มเด็กทารกจนถึงเด็กโตกลุ่มที่2กลุ่มคุณแม่ตั้งครรภ์และหลังคลอดก
ลุ่มที่ 3 กลุ่มคนสูงอายุ กลุ่มที่ 4 กลุ่มคนที่อยากดูแลผิวพรรณ กลุ่มที่ 5 กลุ่มคนออกกำลังกาย คนรักสุขภาพ กลุ่มที่ 6 กลุ่มคนทำงาน กลุ่มที่ 7 กลุ่มนักชิมและสำหรับคนที่ชอบประกอบอาหาร กลุ่มที่ 8 กลุ่มคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ลูกค้ากระซิบมานะครับว่าน้ำแร่ไอซ์แลนด์สปริงดื่มแล้วไม่ทิ้งสารตกค้างและมี pH ที่สูงถึง 8.88 และเป็นน้ำแร่ที่มีค่าความบริสุทธิ์มากที่สุดมากถึง 58 มิลลิกรัมเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปแฟคทรีกันแล้วนะครับโอ้อันนี้คือเวลาผมเรียนมันจะมีวิชาหนึ่งชื่อ Plan Design สิ่งที่ผมทำก็คือเขาก็จะโยนสเปซมาแล้วอยู่ก็ต้องไปตั้งพวกเนี้ยเอง ซึ่งวิธีการตั้งสิ่งเหล่านี้มันมีความเป็นเฉพาะทางของแต่ละอันเพราะว่ามันจะมีคอนดิชันว่าอันนี้ต้องต่ออันนี้ A ต้องต่อกับ B B ต้องต่อกับ C ไม่สามารถข้ามกันได้แล้วต้อง manage ยังไงเพื่อให้สามารถอยู่ในสเปซจำกัดต้อง efficient ทั้งแบบการใช้ที่ด้วยแล้วก็แบบความรวดเร็วในการผลิตด้วยใช่ก็คือ quality ต้องได้ quantity ต้องได้แล้วก็ space ต้องได้ซึ่งปกติเนี่ยรายการผลิตถ้า space โรงงานใหญ่มากๆเนี่ยมันจะตรงยาวแต่เนี้ยคือด้วยมี space จำกัดเขาก็จะใช้การขดจะดูความ efficient ของเขาสามารถมีความหลากหลายของเครื่องจักรภายใน space นี้ได้เห็นมาเยอะมากการผลิตในประเทศหนาวอ่ะมีปัจจัยเรื่องทำให้มันโอเวอร์ฮีทน้อยกว่าประเทศร้อนป่ะมีอยู่แล้วแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือพออุณหภูมิต่ำเกินปุ๊บางงานก็ทำงานได้ไม่ดีทำงานได้ไม่ดีเท่าก็อาจจะต้องมีการใส่ฮีเตอร์ในบางช่วงเพื่อให้ไม่เกิดน้ำแข็งเกาะทุกคนโรงงานมันสะอาดแบบสุดๆอ่ะมันเป็นฟู้ดเกรดนะหอมมากครับทุกคนครับนี่ก็เบรกเที่ยงพอดีนะครับหอมจริงหอมจริงWe subsidize meals for everybody in the factory. So nice. So that they don't have to go out, they can just eat here, good meal. So maybe it costs $30, $20, we charge $2 or $3. เป็นไงคะกลิ่นก็มีกลิ่นกล้วยจางๆมีอยู่ Water all the time. We have all here at lunch now, but we have 2 laboratories that are full-time working. โอ้เหมือนแลบเคมีที่มหาลัย I will work here. Taste beer all day, right? แล้วนะครับก็ได้กิน employee meal ใช่ เราเป็นสตาฟวันนี้1 วันนี่ไงดูสิใช้อภิสิทธิ์ดีนะคะแล้วคือมันเป็นอาหาร employee meal ที่ดูดีอ่ะดูบรอกโคลีใหญ่โตจริงคือมีให้เลือกเลยนะฝั่ง healthy กับฝั่ง unhealthy มี fish and chips Fish and chips, exactly. ในระหว่างการเดินทางไปดูแหล่งน้ำของจริงที่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำแร่ไอซ์แลนด์สปริงเราก็ได้ชมวิวข้าง2ข้างทางเนี่ยเป็นวิวที่สวยงามมากๆครับรวมถึงนะครับเราได้ผ่านกลุ่มโรงงานนะครับที่เป็นกลุ่มโรงงานผลิตพลังงานจาก geothermal หรือว่าพลังงานความร้อนใต้พิภพนะครับก็เป็นโรงงานที่ใหญ่มากๆถือเป็น1โรงงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีควันมีไอน้ำขโมงออกมาตลอดเวลานะครับชาวสแกนดิเนเวียนและชาวไอซ์แลนด์นะครับให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานสะอาดมากๆเลยครับเอาละครับเราจะขอมาเล่าถึงประโยชน์ของน้ำไอซ์แลนด์สปริงตัวนี้กันหน่อยนะครับอย่างแรกเลยนะครับน้ำไอซ์แลนด์สปริงเนี่ยมีค่าความบริสุทธิ์58มิลลิกรัมซึ่งถือว่าเป็นค่าที่บริสุทธิ์มากๆนะครับทำให้ไอซ์แลนด์สปริงเนี่ยมีประโยชน์จากธรรมชาติหลายๆอย่างนะครับผมอย่างแรกความเป็นด่างอ่อนๆของน้ำไอซ์แลนด์สปริงนะครับจากธรรมชาติเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถลดภาวะความเป็นกรดได้นะครับอย่างไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันนี้ก็มีการทานอาหารหลายๆอย่างที่ทำให้เลือดนะครับมีภาวะเป็นกรดสูงขึ้นตัวนี้นี่แหละก็จะช่วยทำให้เลือดเนี่ยมีความบาลานซ์ในเรื่องของ pH มากนะครับผมอย่างที่2เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำที่สามารถช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายแล้วก็สามารถมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดแบคทีเรียบนผิวหน้าด้วยนะครับตอนนี้เราก็ถึงตาน้ำกันแล้วนะครับบริเวณนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่สงวนและเป็นสัมปทานของทางรัฐบาลครับคนนอกไม่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเพราะจะมีรั้วไฟฟ้ากั้นและยังมีเจ้าหน้าที่ตรวจอย่างเข้มงวดเลยครับนอกจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปได้ยานพาหนะทุกชนิดต้องถูกตรวจสอบก่อนครับว่ามีสารเคมีอะไรที่เป็นอันตรายหรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้มีการปนเปื้อนเข้ามาในบริเวณนี้ครับก็คือน้ำบ่อนี้มันไหลมาจากภูเขาตรงนู้นนะครับเห็นนิ้วป่ะดูนิ้วตุนตรงนี้ครับเนี่ยตรงนั้นเลยอ่ะแล้วก็จะไหลปุ๊บผ่านการกรองต่างๆแล้วก็เขาผ่านใต้ดินมานะทุกคนใช่แล้วก็มาผุดตรงนี้ซึ่งปกติน้ำใต้บาดาลเราจะต้องปั๊มขึ้นมาแต่เนี่ยไม่ต้องปั๊มเขาขึ้นมาโดยธรรมชาติก็เลยเรียกว่า spring water เหมือนเราเอาน้ำแบบเราจะมีไฟ
น้ำแม่น้ำอ่ะแล้วมากองผ่านทรายผ่านนู่นผ่านนี่หลายๆชั้นแล้วลงมาเป็นจุดดิฟให้มันเป็นสารมากขึ้นแต่นี่คือผ่านไอตัวหินบาซอลต์มาแล้วก็ไหลมาประมาณแบบ40 ปีกว่าจะมาตรงนี้ซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่าเขาวัดยังไงว่า คือน่าจะรีเสิร์ชกันเยอะมากแล้วนะครับใช่ That's where the water is coming up naturally. So it falls, it comes from that mountains over there, where those black mountains are. so far away. It goes all the way through, and then it comes up in a spring naturally and fills this lake here. ตอนที่ทำการทดสอบเนี่ยเขาวัดลงไปลึก2 กิโลแล้วก็กว้างเป็นระยะรัศมี7 กิโลว่าน้ำเนี่ยคุณภาพเท่ากันในบริเวณครับฉะนั้นมันก็เลย trusted ว่าแบบโอเคน้ำจากคุณภาพไม่เพี้ยนโหสุดยอดมาก ตอนนี้นะครับเราก็ได้คำตอบแล้วว่าผ่านท่อเหล่านี้นั่นเองนะครับท่อเหล่านี้นะครับก็จะนำน้ำนะครับที่ผ่านการกรองผ่านบาซอลติกลาวาร็อกทางธรรมชาตินะครับผมขึ้นมาแล้วก็ผ่านเซ็นเซอร์เพื่อตรวจคุณภาพของน้ำจากนั้นเนี่ยก็ส่งไปบรรจุยังโรงงานนั่นเองนะครับโอ้โหถือเป็นการสร้างโรงงานที่เท่แล้วก็มีเทคโนโลยีที่แอดวานซ์มากๆครับทุกคนน่าจะทราบว่าไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าแผ่นดินเนี่ยใหม่เพราะว่าเพิ่งเกิดมาจากการที่เหมือนปะทุของเพลทของนอร์ทอเมริกากับเพลทของยูเรเซียมันแยกออกจากกันแล้วก็เลยเกิดมหาสมุทรแอตแลนติกขึ้นมาแล้วก็ภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยพอมันปล่อยเขาเรียกว่าลาวาออกมาปุ๊บแล้วมันตกตะกอนมันเย็นตัวขึ้นมาก็กลายเป็นประเทศไอซ์แลนด์ซึ่งไอตัวหินลาวาที่มันแบบเกิดการเย็นตัวเนี่ยก็คือหินบาซอลต์ที่ทุกคนเห็นอยู่ณตรงนี้แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวแปรที่น้ำเนี่ยค่อยๆซึมผ่านเข้ามาจนเกิดเป็นสปริงวอเตอร์ตรงนี้ขึ้นมาครับ This source has 800 billion liters. 800 billion ก็คือ 800,000 คืออะไร800,000 คือ800,000 คือ8 ล้านลิตรถูกแล้ว800,000 ล้านลิตร800,000 เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาตรงนี้อันนี้คือไม่เคยมาโรงงานน้ำมาก่อนและนี่คือโรงงานน้ำที่ไอซ์แลนด์ด้วยประเด็นคือที่เขาสร้างได้แบบเนี้ยทุกคนผ่านการควบคุมมาของรัฐบาลหมดแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็เหมือนคือเป็นที่คุ้มครองเป็นที่คุ้มครองเป็นเหมือนnatural resource ของประเทศอะเนาะแต่ว่าเขาก็ลงทุนกับมันแล้วก็แบบเขาเรียกมีระบบทุกอย่างที่ส่งเสริมให้มันยั่งยืนนะครับมันมีมิวเซียมด้วย1,900 ใช่ท่อส่งน้ำเมื่อ200กว่าพี่1922ตอนนี้จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีตัวล็อกนี่เพื่อกันซึมใช่เพื่อกันซึมมันน่าจะอร่อยนะหอมไม้คือไอซ์แลนด์ก็เป็นประเทศอย่างที่พี่บิวบอกนะมันประเทศที่มี active volcano แล้วก็ประเทศที่แบบพวกเรื่องน้ำที่เกิดจากแรงต่างๆอะไรเงี้ยมันเกิดการไหลจนเกิดพลังงานอะไรเงี้ยคือโรงงานเขานะครับก็ได้ใช้พลังงานสะอาดด้วยก็คือใช้พลังงานจากความร้อนใต้พิภพกับพลังงานจากเขาเรียกแรงดันน้ำก็คือผลิตไฟฟ้าก็คือใช้ไฮโดรพาวเวอร์ใช่ก็เป็นพลังงานสะอาดคือพลังงานธรรมชาติหมดเลยเมื่อกี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าเนี่ยตัวนี้ตัว Arctic Fox เป็นอะไรนี่น้องคนนี้ครับทุกคนเป็นแมมมอลที่เป็นออริจินอลเดียวของที่ไอซ์แลนด์ Arctic Fox ก็คือสัตว์ต่างๆที่อยู่ใกล้ๆรีเซอร์โวแหล่งน้ำเขาคือจำเป็นต้องทำให้เขาเรียกอะไรป้องกันให้มันไม่เข้ามาเพราะว่ามีผลต่อความสะอาด contaminate ใช่แต่ว่าพวกนี้คือสัตว์ที่อยู่แถวนี้แล้วก็เขาต้องกั้นรั้วเพื่อแบบป้องกันไม่ให้สัตว์มาทำให้น้ำเปื้อนแต่ว่าตัวนี้คือป้องกันการโจมตีนะ ดูจะโจมตีเรามากเลยน้องคนนี้เขาก็เล่าได้แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเรียลลิสติกนะเนาะว่ามันก็ต้องมีอะไรที่ต้องทำเหมือนกันเลยใช่อาจจะเปลี่ยนระบบนิเวศแต่ว่าทำยังไงให้แบบไม่ส่งผลเกินไปต่อทั้งคนบริโภคแล้วก็เจ้าของถิ่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณนี้หลังจากออกจากโรงงานท่อส่งน้ำเราก็ได้มีโอกาสมาดูกระท่อม100 ล้านกันครับเราไปฟังพี่แขเล่ากันเลยดีกว่าครับว่าในกระท่อม100 ล้านมีอะไรอยู่กันแน่ครับกระท่อม100 ล้านยังไงเขาเอาไว้ป้องกันอะไรข้างในต้องเล่าเลยไหมข้างในมีปั๊ม
นะคะ เป็นปั๊มที่เขาเรียกว่าดูดน้ำเลย จากต้นทางน้ำน่ะในเขตที่เขาห้ามใครเข้าเลย มีตำรวจเฝ้าอยู่ด้วยแขกจะเรียกว่าเขตสงวนชั้น3เขามีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น1ยังมาปราบปรายได้ชั้น2นี้น่าจะต้องทำเรื่องเยอะๆเลยแต่ชั้น3ไม่มีใครให้เข้าเลยแล้วท่อเนี่ยก็จะต่อไปถึงนู่นแล้วก็ถูกปั๊มขึ้นมาหัวปั๊มตรงนี้ปั๊มไปไหนไปโรงงานค่ะก็จะต่อท่อตรงไปโรงงานเลย วันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการแวะชมออฟฟิศแล้วก็ไปดูแหล่งน้ำจุดกำเนิดนะครับใช่จริงๆไม่ถือว่าจะจุดกำเนิดแต่เป็นจุดที่เขาเนี่ยน้ำมันผุดขึ้นมาใช่ก็ต้องบอกยังไง spring water พาร์ทออฟฟิศเป็นไงบ้างมันเป็นวัฒนธรรมที่แบบเฮลตี้มากๆเลยอ่ะคือของชาวยุโรปที่เขาตั้งใจทำคอร์ปอเรทแล้วก็เหมือนให้สวัสดิการกับคนที่เขาทำงานแบบว่าดีอ่ะก็นี่รู้สึกว่าเขามีความคิดว่าการที่เหมือนพนักงานมีสุขภาพทั้งร่างกายดีและสุขภาพจิตใจดีจะส่งผลทำให้การทำงานมี efficient สูงมีประสิทธิภาพที่สูงเขาก็เลยแบบใส่ใจเรื่องสิ่งเหล่านี้ด้วยถ้าเราแวะไปเรายัง enjoy เลยนะกับการที่แบบไป select ว่าเราจะหยิบน้ำอะไรมาดื่มดีแล้วก็มีความ variety สูงมากเลยตั้งแต่ non แอลกอฮอล์ยันแอลกอฮอล์ตัดมาไปพอเราเข้าไปในเขตอุทยานแล้วคือตอนแรกเรานึกว่ามันจะแบบลึกเข้าไปแบบอีกไกลมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบนึกว่าคือการผลิตน้ำเนี่ยมันต้องดึงน้ำจากธรรมชาติที่แบบอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแต่เราก็เซอร์ไพรส์ที่แบบเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ไกลมากไม่ได้ไกลเมืองขนาดนั้นไม่ได้ไกลจากออฟฟิศมากซึ่งจริงๆตามธรรมชาติของไอซ์แลนด์นะทุกคนเราว่าเกาะเนี้ยเป็นเกาะที่อยู่เซคลูดกับแผ่นดินใหญ่มากโดดเดี่ยวได้อยู่แล้ว ฉะนั้นความธรรมชาติของเกาะมันก็ค่อนข้างมีความบริสุทธิ์ของมันอยู่แล้วแล้วก็พอเราได้เข้าไปในอุโมงค์ที่เป็นหินบาซอลต์แล้วก็เขาก็จะมีแบบเหมือนท่อน้ำลำเลียงตรงนั้นก็รู้สึกว่าประทับใจที่เหมือนเขายังเก็บหินบาซอลต์ไว้แบบทั้งหมดเขาดีไซน์โรงงานได้เท่นะมันเป็นโรงงานที่แบบถ่ายรูปแล้วสวยมากมันแบบเหมือนท่อส่งน้ำแล้วก็ตั้งไว้กับตรงที่เป็นหินบาซอลต์แบบแท่งออกมาเลยก็รู้สึกว่าเท่ดีครับจริงๆตรงพอไปจับหินแล้วอ่ะคือรู้เลยว่าพอน้ำมันแบบน่าจะผ่านแบบเซาะเข้าไปในเขาเรียกรอยแบบช่องระหว่างหินอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะได้ซึมซับแร่ธาตุออกมาคือตัวหินยังเย็นแล้วก็ยังมีรู้สึกความชื้นอยู่เลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาพยายามจะใช้ตัวพลาสติกรีไซเคิลให้มากที่สุดแต่ปัจจุบันก็คือใช้ 30% เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเหมือนการรีไซเคิลของพลาสติกเนี่ยถ้าเราไม่ได้แยกชนิดของพลาสติกแล้วก็สีแบบละเอียดจริงๆอ่ะพอเอามารีไซเคิลแล้วสีมันจะมีเข้มขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่ได้ใสแบบนี้ก็เลยยังรักษาคุณภาพไว้ที่รีไซเคิล 30% อยู่เราก็พูดเป็นได้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนี่แหละก็เอาเป็นว่าขอบคุณ Iceland Spring ใช่ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีสำหรับทริปนี้แล้วหลังจากคลิปนี้ไปเราก็จะเป็นการให้ทุกคนได้เห็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวในไอซ์แลนด์เป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆที่เราแบบชอบกันรวมทั้งเรื่องพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทเกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศกับเรื่องธรณีวิทยาซะเยอะก็มาติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณ Iceland Spring ขอบคุณ Iceland Spring อีกรอบนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย และสำหรับคลิปแรกของไอซ์แลนด์ของเรานะครับที่ได้พาทุกคนมาเยี่ยมแหล่งผลิตน้ำแร่ Iceland Spring ไปด้วยกันเนี่ยสนุกไหมครับทุกคนยังไงก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับผม Iceland Spring ที่พาพวกเรานะครับมาบุกถึงแหล่งน้ำที่ไม่ได้มีใครเข้ามาได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะครับทุกคนพวกเราจะพาไปสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในไอซ์แลนด์กันด้วยมีสถานที่ไหนบ้างนะครับผมเราก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วถ้าใครนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าเคยมาที่ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยยังไงคอมเมนต์มาเล่าให้พวกเราฟังได้นะครับถือว่าเป็นการแชร์กันและใครที่เคยดื่มน้ำแร่ Iceland Spring ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับว่าดื่มแล้วเป็นยังไงกันบ้างพวกเราตามอ่านกันอยู่นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับและสำหรับใครนะครับที่ได้ดูคลิปนี้และสนใจอยากลองดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ Iceland Spring ที่มีค่า pH สูงถึง 8.88 สามารถแอดไลน์Iceland Spring และแจ้งว่าโปรมิลตุนกับแอดมินก็จะได้รับสิทธิพิเศษจากทางแบรนด์ไปเลยครับ